Bonjour สวัสดีค่ะสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์นะคะทีนี้เนี่ยว่าจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวข้องกับอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะคะค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเขียนนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะใช้อยู่ทุกวันแล้วก็อยู่รอบตัวถ้าเราใช้ภายในโรงเรียนนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ทั้งหลายในภาษาฝรั่งเศสเราสามารถที่จะพูดได้อย่างไรนะคะ Des fournitures scolaires Des fournitures scolaires อุปกรณ์เครื่องเขียน Un sac à dos Un sac à dos เป้ Un cartable Un cartable กระเป๋าใส่เอกสาร Un sac ก็คือกระเป๋า Une trousse ก็คือกล่องใส่ดินสอนะคะหรือกระเป๋าใส่ดินสอนั่นเอง Un stylo ปากกา Un crayon ดินสอ Un feutre ปากกาเคมี Un souligneur ปากกาไฮไลท์ Un stylo correcteur liquid paper Une gomme อย่างลบ Une règle Un couteau มีดคัตเตอร์ Un taille crayon กบเหลาดินสอ Un trombone คลิปหนีบ Un tube de colle กาวแท่ง Un portefeuille กระเป๋าใส่ธนบัตร Des billets แบงค์หรือธนบัตร Un porte-monnaie กระเป๋าใส่เหรียญ Des monnaies เหรียญ Un porte-clés กระเป๋าใส่กุญแจ Des clés กุญแจ Des ciseaux กรรไกร Des mouchoirs กระดาษทิชชู่หรือกระดาษซับปาก Un livre หนังสือ Un cahier สมุด Un agenda สมุดบันทึกหรือไดอารี่ Un papier กระดาษ Un classeur แฟ้ม Un scotch tape Une calculatrice เครื่องคิดเลข Winnegafers ที่เย็บกระดาษหรือแม็ก Une photo รูป Une tablette แท็บเล็ต Un téléphone portable โทรศัพท์มือถือ Une bibliothèque ชั้นวางหนังสือหรือห้องสมุดนะคะ Une armoire ตู้ Un ordinateur คอมพิวเตอร์ PC คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
un tableau blanc un tableau blanc กระดานไวท์บอร์ด un bureau un bureau โต๊ะทำงานหรือห้องทำงานนะคะ une table โต๊ะ une chaise เก้าอี้ une chaise lecture une chaise lecture เก้าอี้ lecture นะคะ une boîte กล่อง un balai ไม้กวาด une pelle à poussière ที่โกยขยะ une poubelle ถังขยะค่ะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ des fournitures scolaires นะคะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์สำหรับที่เราใช้ในโรงเรียนนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะเรียนฝึกในเรื่องของการพูดออกคำศัพท์ให้เยอะๆนะคะสิ่งที่เราจะพูดได้นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องฟังให้เยอะด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกวิธีการออกเสียงนั่นเองนะคะเมื่อเราสามารถที่จะฝึกการออกเสียงแล้วให้นักเรียนพูดออกมาดังๆด้วยพร้อมทั้งคำแปลด้วยเพราะว่าถ้าเราพูดคำศัพท์ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสและพร้อมด้วยคำแปลมันจะทำให้เราจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ des fournitures scolaires นะคะที่จำเป็นที่เราจะใช้ในการเรียนภาษาฝรั่งเศสในเบื้องต้นนี้นะคะอย่าลืมนะคะฟังให้เยอะๆและพูดตามให้บ่อยๆและเราก็สามารถที่จะพูดฝรั่งเศสได้อย่างง่ายๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณโนฝากในเรื่องของคำศัพท์ des fournitures scolaires ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้นำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์นะคะว่าเราสามารถที่จะใช้คำศัพท์เหล่านี้เพื่อการสื่อสารได้อย่างไรติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้ au revoir